no chili. And one, no chili. Okay.
ที่แบบว่าเอาแต่จะพูดนะ เราก็เป็นร้านขายที่ร้านขายไม่มาไอ้ก็ไม่มาเราจะต้องไม่มาติดกันนานมากแล้วก็คือวายตัวเองปั๊บPassa a